ลมวันเส้นแดดแจ่มเนื้อเมืองวันที่ป่าเต็มฟ้าสาสายลมพัดที่ป่าใหญ่กายพานล้านตาออกพรรษาเดือนเพ็ญเด่นดวงกว้างฟ้าเมื่อนี้ลุงเลือป่าผู้บาคาลามาดให้กระใจมาแม่งแง่งเข้าวัดมาหมอคำสอนแม่นสีตัวลาตั้งตาไปทำบุญสร้างคุณงามความดี1 ปีก็มีค่าเป่าคำสอนใจสะอ่อนวันนี้อยากพอดสาวจำปีแฟนอ้ายไทยลำลำตาเม็นลอยไว้ตำเสียงกองน้ำตุ้มคนเมื่อกุ้งไปแห่เทียนโอ้ยพี่น้องพี่น้องเอ้ยผมนี่สว่าคำสอนผมมาเป็นลูกจ้างโยเฮียนทพคำอากับทแม่อำค่าเมื่อนี้คำสอนกับนักโงนหัดพวกใบบาสิมาเกี่ยวเข่าซอยกันสันดีเมื่อแล่นกับบาสินัดผู้สาวไปเบี้ยนเทียนถ้าเขาสิไปน้ำบูป้านนี่ก็ยังบ่ท่านเห็นผู้ใดมาจากคนบูจากสิมีคนมาบ่บูมือนี้จำปีมาแล้วจ่ายคำสอน